แกะเปลี่ยนหน้าจอของ iPhone SE รุ่นนี้กันนะครับเข้าไปดูกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนิงด้วยนะครับใช้ตัวหนีบเปิดจอออกนะครับมันจะมีสลักตัวสายแพรโฮมนะครับต้องระวังไม่ให้สายแพรขาดนะครับเปิดตัวนี้มาก่อนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็จะมาแกะที่แบตเตอรี่ออกก่อนนะครับเมื่อถอดขั้วแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับเราก็มาแกะจอเลยนะครับน็อตของจอจะมีขนาดไม่เท่ากันเลยนะครับต้องจับแยกไว้ให้ดีๆนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับแกะจอมาแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาจอใหม่นะครับมาใส่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาโครงออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องย้ายอะไหล่จากพวกกล้องสายแพรต่างๆนะครับแล้วก็ปุ่มโฮมมาใส่ที่ชุดหน้าจอใหม่ของเรานะครับเอาจอจะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวหนึ่งจะแกะอะไหล่ที่ตัวจอเก่าก่อนนะครับจะแล้วลำโพงออกก่อนนี่เราแกะมาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาจอใหม่มาใส่นะครับจอใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราจะใส่ใช่ไหมฮะเราลอกฟิล์มของจอใหม่ออกไปก่อนนะครับที่ด้านหลังจอนะครับแล้วเราก็เอาตัวแผ่นโครงเนี่ยครับมาใส่จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัวไม้นะครับใส่เข้าไปที่ปุ่มยางตรงนี้นะครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับสวมเข้าไปก่อนสวมแบบนี้นะครับแล้วก็เอาใส่คว่ำลงไปนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็ไล่ขันน็อตเลยครับเดี๋ยวหนึ่งจะเริ่มจากใส่ปุ่มโฮมนะครับปุ่มโฮม
แล้วก็ขันน็อตด้านในโฮมนี้ก่อนนะครับเอาฝาครอบใส่แล้วก็ดันลงมามันจะมีลิ้นนี้ครับเราให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตด้านข้างเลยนะครับลำโพงใส่ลงไปนะครับตัวนี้ลำโพงเขาจะคว่ำหน้าลงนะครับเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้แล้วก็ฝาครอบใส่แบบนี้ครับเราก็ขันน็อตจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ไล่ขันน็อตให้หมดเลยนะครับให้ครบนะครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการย้ายอะไหล่จากจอเก่าไปจอใหม่นะครับไม่ถึงขั้นตอนการนำจอใหม่ของเรานะครับมาใส่เราก็เริ่มใส่จากตรงนี้ก่อนนะครับด้านนี้ก่อนใส่สายแพรเข้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ฝาครอบสายแพรปิดลงไปนะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาน็อตใส่เข้าไปนะครับน็อตต้องใส่กลับเข้าไปตรงตามตำแหน่งเดิมนะครับเพราะน็อตมีขนาดไม่เท่ากันเลยเมื่อขันทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ขั้วแบตไปเลยนะครับแล้วก็ขันน็อตทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่สายแพรนะครับสายแพรปุ่มโฮมจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาตัวฝาครอบสายแพรนะครับใส่ไปด้วยฝาครอบสายแพรเขาก็จะอยู่ด้านนี้นะครับใส่ด้านหลังก่อนนะครับแล้วด้านหน้าก็กดลงไปเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ทีนี้มาถึงขั้นตอนการใส่นะครับเราจะใส่จากด้านบนก่อนนะครับก็กดด้านบนลงไปนะครับเราค่อยๆใส่ด้านข้างลงมานะครับกดด้านนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ขันน็อต2ตัวท้าย
แล้วก็เปิดเครื่องได้เลยครับติดตามเทคนิคดีๆได้ใน1โมบายมวกเหล็กบนช anel ของ YouTube นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปดีๆมีสาระด้วยนะครับสวัสดีครับ